สวัสดีค่ะวันนี้มาต่อบทตัวอย่างของ Money 101ผลงานเขียนของพี่หนุ่มจักรพงศ์จาก The Money Code กันต่อนะคะกับ EP ที่2การเงินง่ายเมื่อเข้าใจชีวิตพูดถึงเรื่องเงินทองเชื่อว่าคนทุกคนอยากที่จะเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวยด้วยกันทั้งนั้นแต่เชื่อไหมครับว่าถ้าเราถามแต่ละคนที่อยากรวยว่านิยามคำว่ารวยของเขานั้นคืออะไรเราจะได้คำตอบที่แตกต่างหลากหลายแบบที่หาข้อสรุปตรงกันไม่ได้เลยบางคนแค่มีเงินพอกินพอใช้ไม่ขาดมือมีเหลือเก็บสะสมต่อยอดได้ตลอดก็อาจรู้สึกว่าตัวเองรวยแล้วเพียงพอแล้วแต่สำหรับบางคนอาจต้องมีถึง100 ล้าน1,000 ล้านหรือมากกว่านั้นถึงจะเรียกว่ารวยในแบบของเขาได้ตัวผมเองแต่ก่อนก็เคยบ้าความรวยครับนิยามความรวยของผมคือมีเงินเยอะๆมีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อยากมีชื่อติดอันดับมหาเศรษฐีของประเทศในสมัยนั้นสัมมนาอะไรที่มีคำว่ารวยก็จะหาโอกาสไปเรียนอยู่เสมอพอได้เข้าสัมมนาก็จะบ้าตื่นเต้นออกไปประกาศเป้าหมายความร่ำรวยกับเขาอยู่ตลอดครั้งหนึ่งในงานสัมมนาผมเคยโดนไมค์จ่อปากถามว่าเป้าหมายการเงินของคุณคืออะไรมีทรัพย์สิน100 ล้านภายใน5 ปีผมทะลึ่งบอกออกไปโดยอัตโนมัติเหมือนถูกโปรแกรมคำตอบเอาไว้หลังจบการสัมมนาผมเอาข้อความดังกล่าวมาเขียนติดไว้หน้าประตูห้องนอนประมาณว่าอยากเอาไว้คอยย้ำเตือนตัวเองทุกวันยิ่งเห็นยิ่งกดดันจะได้ผลักตัวเองให้ลงมือทำสุดท้ายคนที่มาปลุกให้ผมตื่นจากภวังค์ความรวยก็คือคุณแม่ของผมเองจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะแม่ถามแล้วเดินจากไปโดยไม่รอคำตอบคำถามนี้ถ้าฟังผ่านๆก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่วันนั้นจำได้ว่าผมอยากที่จะตอบคำถามของแม่ให้ได้เลยลองหยิบกระดาษ A4 มานั่งเขียนสิ่งที่ผมจะเอาเงิน100 ล้านไปซื้อมาครอบครองเรื่องตลกคือผมเขียนได้หลายรายการนะแต่แล้วก็ขีดค่าทิ้งไปเพราะพอได้นึกทบทวนไปมาก็ไม่ได้อยากได้มันสักเท่าไหร่เหมือนไม่ได้ก็ไม่ตายหรือถ้าได้ก็ไม่ได้รู้สึกมีความสุขอะไรนักหนาสุดท้ายสิ่งที่ผมเหลือไว้บนหน้ากระดาษจึงมีอยู่ไม่กี่รายการเท่านั้นมีบ้านสักหลังขนาดพออยู่ทั้งครอบครัวมีรถสักคันมีเงินเก็บสัก10 ล้านเอาไว้สะสมและลงทุนต่อยอดมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือในวงเล็บซึ่งเอาเข้าจริงๆเราก็ไม่ได้ใช้เปลืองอะไรมีเวลาอยู่กับครอบครัวและมีเวลาทำในสิ่งที่รักทั้งหมดที่ว่ามาไม่ได้ใช้เงินมากมายอะไรนะค่อยๆทำค่อยๆสะสมไปก็สามารถมีได้ไม่ต้องเอาเวลาทั้งหมดไปหมกมุ่นกับการหาเงินเยอะๆแถมยังเหลือเวลาให้กับมิติอื่นของชีวิตอย่างสุขภาพความสัมพันธ์การงานการพัฒนาตัวเองการตอบแทนคืนสู่สังคมและอะไรอื่นอีกมากมายอีกด้วยหลังทำเวิร์กช็อปเล็กๆกับตัวเองเสร็จผมเลิกการตั้งโจทย์การเงินทางอากาศแล้วเริ่มตั้งโจทย์การเงินจากโจทย์ชีวิตทำเรื่องเงินให้สอดคล้องกับชีวิตมากขึ้นออกแบบเรื่องเงินตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของคนอื่นและไม่ต้องไปดิ้นรนกับสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการจริงๆใช่แล้วครับที่ถูกต้องคนเราต้องตั้งเป้าหมายชีวิตซะก่อนแล้วจึงตั้งเป้าหมายการเงินไม่ใช่เอาเป้าหมายการเงินเป็นตัวตั้งเริ่มต้นจากกำหนดรูปแบบชีวิตที่ต้องการให้ชัดเจนเสียก่อนตั้งคำถามกับตัวเองว่าต้องการใช้ชีวิตแบบไหนอย่างไรแล้วจึงค่อยมาดูว่ารูปแบบชีวิตที่อยากได้นั้นจำเป็นต้องใช้เงินสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็ตั้งเป้าหมายขึ้นมาลอยๆอยากมีเงิน100 ล้าน1,000 ล้านในวงเล็บอันที่จริงใครจะตั้งเป้าหมายแบบนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะแต่หาเหตุผลให้เป้าหมายไม่ได้ว่าทำไมต้องมี100 ล้าน1,000 ล้านการทำแบบนี้ทำให้เป้าหมายไม่มีพลัง
และยากที่จะทำให้มันเป็นจริงขึ้นมาได้ผิดกับคนที่เป้าหมายไม่ใหญ่มากแต่มีเหตุผลอันทรงพลังอยู่เบื้องหลังครั้งหนึ่งผมเคยให้คำปรึกษาเด็กที่เพิ่งจบใหม่คนหนึ่งถามเขาว่าเป้าหมายการเงินของเขาคืออะไรเขาตอบว่าซื้อบ้านให้แม่อยู่ฟังดูแล้วเป้าหมายไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลยใช่ไหมครับแต่พอถามว่าทำไมถึงอยากซื้อบ้านให้แม่เขาตอบเสียงเรียบแต่ทรงพลังมากว่าผมเหลือแม่อยู่คนเดียวเราอยู่บ้านเช่ามาตลอดชีวิตจึงฝันว่าวันหนึ่งเราจะมีบ้านเล็กๆที่เป็นของเราเองนี่คือการเอาเป้าหมายชีวิตตั้งแล้วตอบด้วยเป้าหมายการเงินพอตั้งโจทย์แบบนี้คุยเรื่องวิธีการไปสู่คำตอบก็ง่ายและอุดมไปด้วยความมุ่งมั่นผิดกับคนที่อยากมีเครือข่ายแต่ปราศจากพลังใจและไฟที่แรงพอเมื่อเป้าหมายชีวิตชัดเป้าหมายการเงินก็ชัดการเรียนรู้และลงมือทำเพื่อก้าวสู่ชีวิตในแบบที่ต้องการก็ง่ายตามไปด้วยลำดับของเป้าหมายชีวิตเราต้องการอะไรการเงินสิ่งที่ต้องการใช้เงินสนับสนุนเท่าไหร่เรียนรู้และลงมือทำเราต้องรู้อะไรต้องทำอะไรบ้างเพราะเมื่อทราบว่าอะไรคือสิ่งที่ชีวิตเราต้องการจริงๆเราก็จะตีกลับโจทย์การเงินของเราได้ชัดเจนว่าต้องการเงินมากแค่ไหนในการสนับสนุนเป้าหมายชีวิตให้เป็นจริงที่เหลือก็แค่เรียนรู้และลงมือทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์การเงินในแบบที่ต้องการซึ่งนั่นก็จะนำไปสู่การตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตตัวเองในท้ายที่สุดแต่สำหรับคนที่เป้าหมายชีวิตยังไม่ชัดเจนก็ใช่ว่าจะมีเป้าหมายการเงินไม่ได้นะเพราะแม้จะยังไม่ชัดเจนว่าชีวิตของเราอยากได้อยากมีหรืออยากเป็นอะไรแต่เราก็ยังต้องมีเงินเป็นเครื่องสนับสนุนชีวิตอยู่ดีภายใต้เป้าหมายการเงินพื้นฐาน4ข้อดังต่อไปนี้ 1. มีรายได้เพียงพอกับปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตมีกินมีใช้ในชีวิตประจำวันไม่ขัดสนกับปัจจัย4ที่เป็นองค์ประกอบสำคัญกับชีวิต 2. เติมเต็มความสุขได้ตามความฝันและความต้องการของตัวเอง 3. พร้อมรับมือกับเหตุไม่คาดฝันที่อาจส่งผลกระทบทางลบต่อชีวิต 4. มีความมั่งคั่งเพียงพอที่จะดูแลตนเองได้จนถึงวาระสุดท้ายไม่เอาแล้วเหรอเงิน100 ล้านของแกน่ะเสียงใครคนหนึ่งลอยมาจากข้างหลังไม่เห็นผมฉีกกระดาษเป้าหมาย100 ล้านทิ้งลงถังขยะผมหันกลับมาเจอแม่ยืนยิ้มไม่มี100 ล้านก็ไม่เป็นไรหรอกขอแค่แวะมากินข้าวกับแม่บ่อยๆก็พอสิ้นเสียงคำสอนเรา2 คนแม่ลูกกอดกันแน่นอยู่นาน2 นานการเงินง่ายเมื่อเข้าใจชีวิตจริงๆครับใครสนใจหนังสือเล่มนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างใต้ไปลงลึกกันได้ค่ะหากคุณชอบฟังบทตัวอย่างโดยไม่ต้องอ่านแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดกับบทตัวอย่างของหนังสือเล่มถัดไปค่ะ